ครับวันนี้จะมารีวิวโมเดลม้าไรเดอร์โอ๊ตครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะรีวิวกันเลยนะครับนี่นะคะสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวจะมาแกะกันเลยนะคะตัดเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับเป็นหัวนะครับนี่เป็นลำตัวนะครับนี่เป็นมือกับขานะครับนี่ก็เป็นดาบครับดาบจิ๋วค่ะเราจะมาประกอบกันเลยนะครับง่ายมากเลยนะครับข้างหัวติดตรงนี้นะครับแล้วก็มาแกะตรงนี้นะคะแกะมือกับฐานออกมาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใส่มือข้างนี้นะคะใส่มือแล้วจะดูล้มมันสามารถเอาไปเล่นกับของเล่นของโอ๊ตอันอื่นๆได้นะครับนี่นะครับในกล่องแถมลูกอมด้วยนะครับต่อไปเราจะมารีวิวแคนดอยนะครับนี่คือแคนดอยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นแคนดอยเหมือนกันค่ะอันนี้แคนดอยเสือนะครับเป็นกลางไว้เป็นเสือนะครับอันนี้เป็นนกนะครับตัวกลางไว้จะเป็นนกนะครับอันนี้เป็นตู้กดน้ำนะคะเป็นได้ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นตู้กดน้ำได้ด้วยนะครับแล้วก็มีเมดัลแถมมาให้2 อันนะครับเป็นอันนี้เป็นเมนฟองนะครับอันนี้เป็นปลาหมึกนะครับเป็นเหรียญที่ใช้เล่นกับตู้กดน้ำนะคะต่อไปเราจะมาลองรีวิวมอเตอร์ไซค์โอ๊ตนะครับนี่นะคะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับสวยนะครับอันนี้หลุดนะครับกดปุ่มตรงนี้จะมีเสียงนะครับสีดำเนี่ยเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์กำลังวิ่งนะครับเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับนี่คือมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ด้วยนะครับต่อไปเราจะมาแปลงมอเตอร์ไซค์เป็นตู้กดน้ำนะครับต้องเอาตรงนี้ลงมาก่อนนะครับพับลงมานะครับพับลงมาตรงนี้นะครับตรงนี้เก็บไปถึงก็ได้นะคะตรงนี้เป็นที่ยันนะครับก็ออกมานะคะแล้วก็อาดตรงนี้นะครับถ้าออกมาจะเห็น ว่าเป็นตู้กดน้ำนะคะ
ตู้กดน้ำแล้วครับ เอาเมดัลใส่เข้าไปนะคะจะมีเสียงสัตว์ต่างๆนะคะนี่นะคะมีเสียงสัตว์ต่างๆนะคะต่อไปเราจะมารีวิวเคนดอยกันนะครับ นี่นะครับ เป็นนกนะครับ นกสีแดงนะครับ นกน้อยสีแดงนะครับ เป็นลูกนกตรงนี้นี่นะครับเนี่ยนะครับเป็นลูกนกนะครับอันนี้เป็นเสือนะครับ เป็นน้องเสือนะครับ ต่อไปเราจะมาแปลงให้เป็นหมูสัตว์นะครับ ต้องเปิดฝากระป๋องก่อนนะครับแล้วก็อ้าลงมาแบบนี้นะครับอ้านี้ลงมาเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันหนึงนะครับ แล้วก็ทับตรงนี้ลงมานะคะแล้วก็อ้าตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เอาลงมานะคะปีกก็เอาลงมาแบบนี้นะคะเอาลงมาทั้งสองข้างเลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะเราจะเอาปีกออกก็ต้องกดปุ่มนี้นะครับสีเทาๆนี่นะคะกดแล้วปีกก็เด้งออกมานะครับอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับนี่นะครับเสร็จนะครับกลายเป็นนกนะครับต่อไปเป็นเสือนะครับ เสือก็ต้องเอาอันนี้ออกมาก่อนนะครับต้องเอาหัวก่อนต้องเอาหัวออกมาก่อนนะครับแล้วก็เอาตรงนี้ก็ผู้ชมเดี๋ยวตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เอาออกมานะครับนี่นะครับก็อันนี้ก็เอาออกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเสือแล้วนะครับนี่นะครับนี่นะครับตอนนี้เสือกำลังเบรกถังน้ำมันอยู่และมีความพิเศษด้วยนะครับ เพราะว่าเอามาเล่นกับตัวมอเตอร์ไซค์ได้นะคะนี่นะครับต้องเอาตัวนี้เอาลงมาก่อนนะครับเอาลงมาแล้วมันจะมีตัวล็อกตรงนี้กับตรงนี้เป็นแบบนี้แล้วก็อ้าตรงนี้นะคะแล้วดูที่เสือนะครับเอาเสือตรงนี้ลงเอาหน้าเสือลงนะครับแล้วก็เก็บขาเสือแล้วมันตรงนี้จะมีเกี้ยวตรงนี้นะคะเดินปุ่มจะมีเสียงด้วยนะครับ มีเสียงด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเอาอ้าวมานะครับ แล้วก็เมดัลใส่เข้าไปนะครับจะดีดเมดัลได้ครับดีดเมดัลได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเสียงจะเปลี่ยนไปนะครับนี่ครับยิงไปด้านนะครับนี่นะครับยิงด้วยนะครับสามารถยิงคู่ได้ด้วยนะครับนี่นะครับสนุกมากเลยนะครับ
หลังจากเรียนก็เอามาเล่นได้เลยนะคะในตอนเรียนเสร็จนะคะพัฒนาการเรียนรู้ได้นะคะเอาโอ๊ตมาขี่ได้ด้วยนะคะตัวเล็กไปนิดนึงนะคะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ใหญ่มากเลยนะคะตัวโอ๊ตเดินนิดเดียวนะครับแต่ก็สวยดีนะครับขอเก็บนกให้เป็นกระป๋องก่อนนะครับต้องพับตรงนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้นนะครับหัวนกก็เอาขึ้นนะครับปีกนกก็เก็บเลยนะครับให้ดังให้มันล็อกนะคะแปะอันนี้ด้วยนะคะมันมีตัวล็อกอยู่นะคะก็ตรงนี้จะมีตัวล็อกกับตรงนี้นะคะจะเปิดไม่ได้แล้วนะคะนี่นะคะเราจะเป็นเสือกลับนะคะนี่นะคะเอาปากเสือลงนะคะอันนี้ก็เพราะอันนี้ก็พับตรงนี้นะคะอันนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นกระป๋องด้วยนะคะอันนี้เปิดปิดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะนี่ค่ะเสือเหมือนเดิมจะมีกระป๋องเสือน้อยเหมือนเดิมนะคะมอเตอร์ไซค์ก็ปิดตรงนี้นะคะแล้วก็เอาตรงนี้ออกนะคะจะไม่มีตัวล็อกนะคะตรงนี้จะมีตัวล็อกกับตรงนี้นะคะต้องปิดกลับไปแล้วมันก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะสนุกมากเลยนะครับของเล่นอันนี้นะคะสนุกมากนะคะนี่นะครับก็ปิดขี่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หลังเลิกเรียนนะครับ